โอเคนะน่าจะโอเคแล้วนะอ่ะอันนี้เป็นรุ่น900นะเวลาตัวนี้กันเวลาไปเป็น11.7นะว่าจะเกมก่อนเลยครับมันแรกครับเปลี่ยนที่ละ7ครับอันเดิม900อยากลงมั่งจังเอาที่บ้านมาสิเมื่อกี้เล่นไม่ได้เลยเล่นได้แล้วลองไม่ได้นี่แหวนสุดนะครับแหวนหนักสุดนะครับเราบอกขนาดเราอันเดิม900นี่รอบ13เลย
ต้องครับนี่นะครับย้ำนะครับเลยนาฬิกาไปก็กรุณายกไม่พูดครับสับเลยไม่พูดเยอะจอดนิ่งออกไปได้ถ้าไม่ลอยถ้าไม่ลอยนะได้ลอยนะถ้าไม่ลอยตอนนี้คัดตัวอยู่ไม่รอครับเบอร์ 9ถ้าไม่มาก็ไม่รอนะจ๊ะไม่ในใจรถสไลด์รอแล้วโอเค